ยียบทะเลครั้งแรกจะเป็นยังไงนะ เด็กน้อย6 เดือนของมาม่ามีป๊าป๊าพาเที่ยวเป็นลูกทหารเรือชอบทะเลไหมคะอย่าไปต้องไปไกลหรอกป๊าป๊านี่เอาแค่ตรงนี้พอไหมแค่ให้ลูกโดนน้ำแค่นี้อย่าพึ่ง หนูชอบน้ำไหมลูกได้ชอบไหมโอ้ยเปียกหมดแล้วเนี่ยไม่ต้องลงมาสิเอาก็เขาอยากดูด้วยอ่ะหน้านิ่งมากเลยลูกนี่คือน้ำทะเลนะลูกไปกินข้าวกันดีกว่า